คอนโดหรูใจกลางเมืองหลังหนึ่งซึ่งมีตำนานเล่าขานกันว่าในห้องหมายเลข13นั้นเป็นห้องอาถรรพ์หลายคนเล่าให้ฟังว่ามีวิญญาณเฮี้ยนสิงสถิตอยู่เรื่องราวนี้เริ่มขึ้นมาหลายปีก่อนเขาเล่าให้ฟังว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อฝนเธออาศัยอยู่ในห้องนี้มาก่อนเธออาศัยอยู่ในห้องนี้กับสามีของเธอเขาทั้งสองแต่งงานอยู่กินกันมาหลายปีฝนเธอเป็นหญิงสาวสวยและมีจิตใจที่ดีแต่เธอนั้นมีชีวิตอาภัพมากเธอต้องทนทุกข์ทรมานกับการถูกสามีของเธอทำร้ายเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลาติดต่อกันนานหลายปีทุกคนที่อาศัยอยู่ห้องใกล้ชิดกับเธอมักพบกับเหตุการณ์ที่เธอนั้นโดนทำร้ายอยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งวันหนึ่งฝนทนไม่ไหววันนั้นเธอโทรไปบอกลาพ่อและแม่ของเธอที่ต่างจังหวัดว่าเธอทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของสามีของเธอสุดท้ายเธอตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงในวันที่สามีของเธอออกไปทำงานนอกบ้านจบชีวิตตัวเองด้วยการแขวนคอตัวเองในห้องเรื่องราวสุดสะเทือนใจและน่าสงสารเธอเป็นอย่างมากหลายคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดสงสารและเห็นใจเธอมากและก็ขอให้เธอไปสู่สุขคติไปพบคนที่ดีกว่านี้และสิ่งที่ดีกว่านี้เรื่องราวสุดหลอนก็เริ่มขึ้นนับต่อแต่นี้ไปหลังจากที่เรื่องราวต่างๆค่อยๆซาลงไปหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนมาเช่าห้องหมายเลข13แต่ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะเขาพบกับเหตุการณ์ประหลาดต่างๆมากมายไม่ว่าจะได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนได้ยินเสียงรองเท้าลากไปมาบนพื้นห้องในตอนกลางคืนบางครั้งก็เห็นเงาร่างผู้หญิงยืนอยู่หน้ากระจกบ้างบางคนถึงกับถูกวิญญาณของฝนเข้าสิงจนต้องพาตัวเองออกไปรักษาที่โรงพยาบาลและมีอีกหลายคนต้องย้ายออกจากห้องไปและมีอีกหลายคนวงเวียนเข้ามาเช่าห้องหมายเลข13นั้นแต่ทุกคนก็อยู่ได้ไม่นานต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าห้องนี้ผีเฮี้ยนจริงๆจนกระทั่งหลายเดือนต่อมามีชายหนุ่มชื่อต้นเขาได้ย้ายมาทำงานอยู่แถวนั้นต้นก็หาที่พักที่ใกล้กับที่ทำงานของเขาต้นจึงได้มาดูห้องที่คอนโดแห่งนี้ด้วยความที่เขาย้ายมาจากที่อื่นเขาจึงไม่เคยรู้ถึงเรื่องราวหรือประวัติของคอนโดนั้นเลยเมื่อต้นเขาไปติดต่อเจ้าของคอนโดเขาก็แนะนำให้ต้นไปดูที่ห้องหมายเลข13ที่กำลังว่างอยู่พอดีหลังจากนั้นเขาก็พาต้นไปดูห้องระหว่างทางที่เดินไปนั้นต้นรู้สึกถึงความแปลกๆบรรยากาศเงียบสงัดดูวังเวงยังไงไม่รู้แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากพอเดินไปถึงห้องหมายเลข13แล้วเปิดประตูห้องเข้าไปเท่านั้นแหละสภาพห้องนั้นไม่เหมือนที่เขาคิดไว้เลยห้องนั้นสวยมากมีข้าวของเครื่องใช้อำนวยความสะดวกต่างๆครบต้นพอใจมากและราคาที่เจ้าของเสนอนั้นถูกกว่าห้องอื่นเยอะมากต้นเขาจึงตัดสินใจเช่าห้องนี้เลยวันถัดมาต้นเขาก็ทยอยย้ายของเข้ามาจนเสร็จในวันนั้นและในวันนั้นเขาก็นอนที่ห้องเป็นคืนแรกด้วยสภาพห้องที่ได้รีโนไว้อย่างสวยและดีมาก
เขารู้สึกดีมากและไม่มีสิ่งที่ต้องกังวลใดๆจนกระทั่งค่ำต้นรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเขาจึงนอนพักและเผลอหลับไปเขาหลับไปได้พักใหญ่ต้นรู้สึกได้ว่ามีมือใครบางคนมาจับที่ขาของเขาและพยายามดึงขาเขาลงจากเตียงและผู้หญิงคนนั้นก็บีบขาเขาอย่างแรงจนเป็นรอยช้ำเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจแต่แล้วเขาก็ไม่เห็นใครที่จริงแล้วเขาฝันร้ายนั่นเองหลังจากนั้นต้นเขาก็ไปอาบน้ำเพื่อที่จะเข้านอนในขณะที่เขาอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเสียงดังอยู่ในห้องครัวเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนเขาอาบน้ำเสร็จเขาก็เดินไปในห้องครัวเพื่อที่จะไปเตรียมอาหารเย็นเขาก็ค่อยๆเดินเข้าไปในห้องครัวปรากฏว่าเขาเห็นจานใบหนึ่งหล่นมาอยู่กับพื้นห้องครัวเขาก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยจานทำไมถึงมาอยู่บนพื้นได้แต่เขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากจนเขาทำอาหารเสร็จแล้วก็กินอาหารเย็นกระทั่งเขาได้เวลาเข้านอนด้วยความที่เขาเหนื่อยมาทั้งวันเขาก็นอนหลับเร็วกว่าปกติแต่ครั้งนี้จู่ๆก็มีเสียงเก้าอี้ล้มลงในห้องครัวแต่เขาก็ยังคงนอนต่อไปพอเขาหลับไปได้ครู่เดียวเสียงเก้าอี้ก็ล้มลงอีกครั้งครั้งนี้ต้นสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจเขาจึงเดินไปดูที่ห้องครัวเขาค่อยๆมองเข้าไปที่โต๊ะอาหารเขาก็เห็นเก้าอี้ล้มลงด้วยความแปลกใจเขาจึงมองไปรอบๆแต่ก็ไม่มีอะไรหรือใครอยู่ในนั้นเลยในระหว่างนั้นเขาก็ไปเก็บเก้าอี้เข้าที่ระหว่างที่เขายื่นมือไปจับเก้าอี้เขาก็แหงนหน้าขึ้นไปบนฟ้าเขาก็มองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนโต๊ะอาหารอยู่ตรงหน้าของเขาเขาตกใจกลัวอย่างมากต้นพยายามลุกขึ้นวิ่งหนีออกจากห้องด้วยความกลัวสุดขีดและเขาก็ออกมาจากคอนโดจนกระทั่งตอนเช้าเขาก็เดินกลับไปที่คอนโดและไปคุยกับเจ้าของคอนโดและเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้เขาฟังระหว่างที่เขาเล่าอยู่นั้นก็มีชายสูงอายุคนหนึ่งเดินผ่านมาสะกิดเขาแล้วชวนเขามาคุยนอกคอนโดพร้อมเล่าเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับคอนโดแห่งนี้และห้องที่ต้นนั้นเช่าอยู่คือห้องหมายเลข13ชายคนนั้นเล่าให้ต้นฟังว่าห้องนั้นมีผีเฮี้ยนอยู่เขาชื่อฝนเขาตายอยู่ในห้องนั้นเมื่อต้นได้รับรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดต้นเขาก็ตัดสินใจย้ายออกทันทีหลังจากนั้นไม่นานทุกคนที่อยู่ในคอนโดก็ค่อยๆย้ายออกทีละห้อง2 ห้องจนกระทั่งคอนโดนี้ปิดกิจการลงเหลือไว้เพียงอดีตและเรื่องราวสุดหลอนต่างๆก็ยังคงเป็นที่เล่าขานกันมาจนทุกวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ